بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก่อนอื่นนะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับว่าเราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องนะที่เราได้มีโอกาสพบปะนะพี่น้องในสถานที่แห่งนี้นะครับนะพูดคุยเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหัวข้อที่เราจะคุยวันนี้นะครับจะบอกคืนนี้ทุกทีเลยคนทำงานกลางคืนนะเนื้อมัดความโปรดปรานบททดสอบบทลงโทษจริงๆ3ประการนี่นะพี่น้องเอาละเนื้อมัดความโปรดปรานเราตัวเดียวกันเราพูดเข้าใจง่ายๆเดี๋ยวเยอะสับเดี๋ยวยิ่งยุ่งบทความโปรดปรานบททดสอบและการลงโทษเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับมันอยู่ติดกันเลยจนบางครั้งเนี่ยเราถูกอาซาบเราถูกอุกูบะเราถูกลงโทษแต่เราเข้าใจว่านี่คือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเข้าใจว่าอัลลอฮฺรักเราอาจจะเข้าใจว่าอัลลอฮฺเมตตาแต่จริงๆอัลลอฮฺเมตตาอยู่แล้ววันนี้เราเลยมาคุยกันนะพี่น้องอินชาอัลลอฮฺนะครับและวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนฟิรเดาส์เลยนะฮะอัลฮัมดุลิลลาห์ขอร้อยผู้ที่มาและพี่น้องทุกท่านได้เข้าฟิรเดาส์ทุกคนอามีนจริงๆมันมีอยู่คำหนึ่งนะมะจริงๆเลยบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเราเป็นคนยังไงนะครับลองดูคนที่ทำกับเราเขาทำยังไงนั่นแหละคำตอบที่ดีที่สุดของทุกอย่างบอกจริงๆมาวันนี้นะความรู้สึกไม่เหมือนบ้านบางดุลลาเลยนะบอกไม่ใช่เลยนะครับแล้วเป็นบ้านของใครครับบ้านนี้บอกไม่ใช่บ้านปิซาบิยาด้วยความรู้สึกผมมาเนี่ยนะพี่น้องบอกตรงๆบอกเหมือนกับพวกเราทั้งหมดเป็นเจ้าของบ้านเพราะเราต้อนรับแขกจริงๆพี่ทิพย์ไม่ต้องไปต้อนรับก็ได้ผมไม่ต้องต้อนก็ได้บางพี่น้องไม่ต้องแต่คนลงไปสลามบางทีเจ้าของบ้านไม่ทันเพื่อนๆลงไปสลามแท้แล้วบอกอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เวลาเขามาช่วยกันเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเวลาที่เราเคยช่วยเหลือใครเวลาเราเมตตาและทำดีวันหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช้คนทำดีกับเราเช่นกันเอาละพี่น้องวันนี้ผมบอกกับพี่น้องความทดสอบและบทลงโทษอันดับแรกในเรื่องบททดสอบอัลลอฮ์กล่าวและยืนยันชัดเจนเลยนะครับพี่น้องว่าวะลานบลุวันนะฮุมบิชัยอิบอกแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าเนี่ยด้วยกับบางสิ่งบางอย่างมินัลขาวฟวัลจูอ์วัลนักษมินัลอัมวาลวัลอันฟุสวัลธมารตอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะทดสอบในเรื่องความกลัวความวิตกกังวลความสูญเสียทรัพย์ความสูญเสียชีวิตต่างๆอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทดสอบแน่นอนวันนี้เวลาอัลลอฮ์บอกจะสอบนะครับพี่น้องอุลามะจึงบอกว่าการทดสอบมี2แบบ1อัลลอฮ์สอบด้วยการให้2อัลลอฮ์สอบด้วยการสูญเสียและนักวิชาการได้อธิบายว่าการสอบที่ผ่านยากมากที่สุดนั่นคือการที่อัลลอฮ์สอบด้วยการให้เนี่ยมัดเพราะส่วนใหญ่คนเวลายิ่งได้จะยิ่งลืมอัลลอฮ์ส่วนมากเวลายิ่งมีทรัพย์พี่น้องคนมีทรัพย์โอกาสทำชั่วมากกว่าคนไม่มีตังค์จริงไหมครับไม่มีเงินนะใครก็ไม่มองพี่น้องแต่เวลามีเงินเนี่ยหนทางในการทำมัสยิดเต็มหมดเลยคนตะจับบุดได้เวลามีทรัพย์คนทำซีนาได้เวลามีทรัพย์
คนทรยศอัลลอฮ์ได้เวลามีทรัพย์คนอยากจะเขาเรียกดูถูกและเหยียดหยามคนอื่นได้เวลามีทรัพย์คนจะมีนิสัยขี้เหนียวได้เวลามีทรัพย์อัลลอฮ์ทดสอบสิ่งนี้พี่น้องและเมื่อทดสอบกับสิ่งเหล่านี้นะครับมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะดูว่าบ่าวเวลาโดนทดสอบเขาผ่านจุดนี้ได้หรือไม่ผ่านจุดนี้ยังไงพี่น้องเนี่ยมาต่างๆเวลาเราได้รับเราต้องนึกและตระหนักเสมอนะครับว่าอัลลอฮ์ให้เราคำพูดหนึ่งที่เราจะกล่าวเราบอกอัลฮัมดุลิลละห์การสรรเสริญทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์พี่น้องจำได้ไหมเรื่องราวของนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ไม่ได้ให้แค่ทรัพย์นะครับพี่น้องอัลลอฮ์ไม่ได้ให้แค่อำนาจแต่นบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสี่ที่อัลลอฮ์ให้ปกครองโลกนี่มาแล้วเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องที่รักในขณะที่นบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามต้องการบัลลังก์ของบัลกิสและสุดท้ายจินตัวหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาให้นำมาปรากฏต่อหน้านบีสุไลมานได้ภายในระยะเวลาก่อนกระพริบตาบัลลังก์นั้นมาอยู่ต่อหน้าเลยนบีสุไลมานเห็นอารัชบัลลังก์นี้ครั้งแรกสิ่งที่นบีสุไลมานกล่าวพี่น้องบอกว่าฮาซามินฟัดลิร็อบบีนี่คือความโปรดปรานจากพระเจ้าของฉันเนี่ยมาที่อัลลอฮ์ให้บอกฮาซามินฟัดลิร็อบบีนี่คือความโปรดปรานจากพระเจ้าของฉันเราได้รถใหม่นี่คือความโปรดปรานเราได้บ้านใหม่นี่คือความโปรดปรานเราได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนี่คือความโปรดปรานแต่นบีสุไลมานบอกต่อว่าลียะบะลุวานีเพื่ออัลลอฮ์จะสอบฉันว่าอัชกุรุอัมอักฟุรฉันจะขอบคุณหรือจะกุฟรแสดงว่าเวลาอัลลอฮ์สอบกับเนี่ยมัดไปน้องอยากได้รถได้อยากได้บ้านได้อยากได้เมียได้อยากได้สามีได้อยากได้อะไรได้นี่อัลลอฮ์สอบดูว่าบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยจะอัลฮัมดุลิลละห์จะรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือลืมอัลลอฮ์แค่นั้นเองพี่น้องลองดูนะครับเวลาอัลลอฮ์สอบด้วยความรวยเนี่ยถ้าใจเราไม่นิ่งหลุดทันทีบางคนมีเงินเป็นล้านบางคนมีเงินอัลลอฮฺตะอาลาให้ริสกีเข้ามาแป๊บเดียวเองสุดท้ายเขาลืมไปว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺให้เพื่อสอบไม่ใช่เพื่อให้แล้วลืมเราเพลินกับริสกีเราเพลินกับดุนยาเราเพลินกับทรัพย์สินฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรจนกระทั่งไปเยือนกุโบร์เราจะรู้ทันทีว่านี่คือบททดสอบที่เราไม่ผ่านแล้ววันนี้เราได้สิ่งที่ดีครับพี่น้องคำพูดเดียวเราบอกอัลฮัมดุลิลละห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์จะสอบดังนั้นคนชุกรอัลลอฮ์ยิ่งรวยยิ่งได้เนี่ยมัดยิ่งเป็นคนดียิ่งมีทรัพย์ยิ่งไม่เสียดายยิ่งมีความสบายยิ่งไม่ลืมอัลลอฮ์พี่น้องดูง่ายๆวันนี้เวลาเราสบายละหมาดตะฮัจญุดเพิ่มไหมละหมาดดูฮามาไหมทำบุญซอดาก็บริจาคทำไหมมัสยิดไปไหมซิกรุลลอฮ์ทำไหมละหมาด5 เวลาเข้มแข็งไหมกับคนจนคนลำบากช่วยเหลือไหมถ้าเดินอย่างนี้ได้อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าเราจะผ่านการทดสอบซอฮาบะห์นะครับพี่น้องที่รวยบางทีเราก็ไปดูซอฮาบะห์รวยเลยเราลืมนึกไปว่าเขาไม่ได้เกิดมาแล้วรวยเลยค้าขายพี่น้องเราเลยบอกกับว่าหลักอิสลามเลยนะครับอยากรวยต้องทำการค้ากินเงินเดือนรวยไม่ได้ไม่ ไม่มีครูคนไหนปลูกบ้านราคาเป็นล้านเพราะมีเงินเดือนแปลกมาก
ต้องสอบปปสอาจจะมียาบ้ากินเงินเดือนยังไงก็ไม่รวยพี่น้องยากมากแต่ถ้าค้าขายอัลลอฮ์ให้ซอฮาบะห์นบีจัดมาไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเริ่มการค้าด้วยการตักวาอุสซิซะอะลัตตักวาปูพื้นฐานการค้าธุรกิจด้วยความยำเกรงปูพื้นฐานชีวิตด้วยความตักวาอัลลอฮ์ให้เลยพี่น้องดูนะว่าเงินทองริสกีไม่ใช่เรื่องยากเลยมีลูกจ้าง2 คนพี่น้องขอโทษนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมเป็นลูกจ้างไอ้บางนี่ก็เป็นลูกจ้างยิบาริกเป็นเท่าแก่ยืมเชื่อยิบาริกใช้ในการแสดงเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ผมสนิทเลยผมรู้เลยตีซีเจ้านายจะขอเงินกลับบ้านจะขอเงินไปทำธุระจะขอเบิกล่วงหน้าถ้าผมตีซีเจ้านายไม่ยากเวลาจะขอและทำยังไงใจเจ้านายเชื่อทำดีที่เจ้านายสั่งไม่ยากพี่น้องขอได้เลยเลยบอกพี่น้องว่าริสกีเรื่องของอัลลอฮ์นะไม่ใช่เรื่องยากที่อัลลอฮ์จะให้ละมานิอะลิมาอะตัยตะไม่มีใครห้ามถ้าอัลลอฮ์จะให้รวยจนไม่ใช่ปัญหาพี่น้องริสกีถ้าอัลลอฮ์จะให้ง่ายนิดเดียวเข้าให้ถูกทางแค่นั้นเองเดินให้ถูกทางที่อัลลอฮ์ต้องการพี่น้องอัลลอฮ์เปิดให้ท่านแป๊บเดียวเลยเวลาเปิดบ่อริสกีซอฮาบะห์เริ่มพอเริ่มรวยในการค้าฮาดามินฟัดลิรับบีนี่บททดสอบนี่อัลลอฮ์จะทดสอบซอฮาบะห์มีทรัพย์แบ่งเลยพี่น้องส่วนหนึ่งช่วยคนจนส่วนหนึ่งช่วยคนในการสร้างตัวส่วนหนึ่งใครจะขอแต่งงานไม่มีเอาช่วยส่วนหนึ่งใช้ตัวเองพี่น้องแบ่งทรัพย์ที่อัลลอฮ์ให้สุดท้ายรวยขึ้นเรื่อยๆมีขึ้นเรื่อยๆเขาได้และเขาเข้าใจว่านี่คือบททดสอบนี่คือการสอบที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยมัดพี่น้องที่รักอย่าลืมนะครับเนี่ยมัตานมักบูน2เนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้แล้วคนลืมมากๆอัสซิฮะวัลฟารอกสุขภาพดีและเวลาว่าง2อย่างนี้สุดยอดนะพี่น้องเงิน1,000 ล้านสู้สุขภาพดีไม่ได้พี่น้องดูเศรษฐีนอนติดICUติดเตียงสเต็กจานละ500ก็กินไม่ได้ข้าวต้มจานละ20 บาทก็กินไม่ได้ของเราคนไม่ค่อยมีตังค์อยากกินอะไรกินได้หมดเลยกินซะพี่น้องสุขภาพดีอัลลอฮ์ให้ใช้ซะนะเลยบอกว่ามุมินอย่าขี้เหนียวนะอยากกินอะไรกินแต่อย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าลุกจนวันที่นอนในเปลแล้วอยากจะกินไอ้นั่นไอ้นี่ทำมะหายซื้อให้มะกินด้วยนะลูกมะไม่หายแล้วโต๊ะรุ่นนี้เนี่ยหยอดน้ำเกลืออย่างเดียวพี่น้องแล้วทำยังไงอ่ะฟรีสิครับดุนยาก็อดอาเคเราะห์จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยอาจจะลงนรกก่อนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเลยบอกว่าสุขภาพดีเนี่ยมันอะไรทดสอบเวลาแข็งแรงเวลาสุขภาพดีใช้ในทางของอัลลอฮ์ไหมทดสอบเวลาว่างดีแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์ไหมทดสอบสุดท้ายพี่น้องที่รักเนี่ยมัดต่างๆอัลลอฮ์ให้อุลามะจึงบอกว่าเราสังเกตง่ายๆด้วยกับตัวเราเองอันไหนคือบทลงโทษและอันไหนคือบททดสอบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับพี่น้องว่าอิซารออัยตะรรจุลถ้าท่านเห็นคนคนหนึ่งได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากได้เอาคำมาก่อนแล้วเล่นในขณะเดียวกันเขาอยู่ในการทรยศอัลลอฮ์ยิ่งเลวยิ่งรวยยิ่งชั่วยิ่งเจริญนั่นคือสัญญาณร้ายพี่น้องเพราะอัลลอฮ์จะให้เขาเรียกว่านี่คืออิสติดรอจให้ลงนรกเรื่อยๆโดยที่มันไม่รู้ตัว
ยิ่งไม่ละหมาดยิ่งสบายยิ่งลืมอัลลอฮ์ยิ่งมีความสุขอัลลอฮ์จะให้เรื่อยๆดังนั้นบทลงโทษจะมาต่อเมื่อเราชั่วแต่บททดสอบจะมาตอนที่เราไม่ได้ทำชั่วอะไรกับอัลลอฮ์พี่น้องอยู่เฉยๆเจ็บตาเนี่ยไม่ได้ดูภาพโป๊ไม่ได้ดูของลามกไม่ได้ดูของมัสยิดอยู่ๆเจ็บตาเฉยเลยเนี่ยบททดสอบไอ้ประเภทดูของมัสยิดมาแล้วปวดตานี่แหละลงโทษพี่น้องนี่คือบทลงโทษดังนั้นอันดับแรกบททดสอบมุมินทุกคนต้องเจอมุมินผู้ศรัทธาต้องเจออัลลอฮ์จะไม่ปล่อยให้เราอยู่แบบไม่โดนทดสอบและเมื่อโดนทดสอบพี่น้องวะบะชิริซอบิรินแจ้งข่าวดีแก่ผู้อดทนพี่น้องครับเชื่อไหมซอฮาบะห์สอนความอดทนว่ายังไงเราเข้าใจว่ายังไงอดทนเวลาเจ็บให้อดทนเวลาจนให้อดทนซอฮาบะห์มองอีกแบบอะไรอะครับอดทนในความรวยอดทนในความรวยต้องอดทนด้วยนะครับอดทนในความสุขอะไรอดทนในความสุขพี่น้องเวลาอัลลอฮ์ให้ซอบัตคุมสติคุมอีมานคุมอารมณ์ได้หรือไม่ไม่หลงลืมเลยไปกับอัลลอฮ์ทำได้หรือไม่บททดสอบเวลามาอัลลอฮ์บอกยืนยันจะสอบมุสลิมเวลาเจอบททดสอบอดทนซอบัตถึงแม้ว่าจะโดนอะไรที่เจ็บปวดอดทนพี่น้องนี่คือความโปรดปรานก่อนทำไมนบีถึงเลือดออกทำไมนบีร้องไห้ทำไมนบีอยู่บ้านหลังเล็กทำไมนบีมีอะไรกินบ้างไม่มีกินบ้างทำไมนบีเราบางครั้งเป็นเดือน2 เดือนไม่ได้กินอะไรพี่น้องทำไมอัลลอฮ์ให้คนที่อัลลอฮ์รักอยู่สภาพแบบนั้นทำไมนบีไม่เลือกอยู่แบบนบีดาวูดไม่เลือกอยู่แบบนบีสุไลมานนี่คือฮิกมัตนบีกำลังจะสอนอุมมะห์ลำบากยากจนยังไงก็แล้วแต่พี่น้องทำไมนบีต้องลำบากทำไมคนดีๆต้องโดนสอบมุสลิมอยู่ดุนยาสุขเกินก็ไม่ได้เครียดเกินก็ไม่ได้อะไรสุขเกินพี่น้องสมมุตินะเรามีความสุขได้เนี่ยมันต่างๆเอาละกูวันนี้เต็มที่เลยสุดยอดชีวิตลืมหมดเลยจากเคยละหมาดตายุดไม่เป็นไรพักก่อนวันนี้สบายปะเหนื่อยมาเยอะแล้วเคยละหมาดเร็วเวลาเป็นจะมาหยุดแล้วละหมาดได้วัตถุเนี่ยต้องทำปั่นธุรกิจไอ้ทันสุดท้ายอัลลอฮ์เอาคืนทำไมต้องโดนสอบพี่น้องอุลามาบอกว่านี่คือความรักของอัลลอฮ์ต่อมุมินเพราะอัลลอฮ์อยากจะให้เราเข้าสวรรค์ชั้นสูงๆพี่น้องอามานเราอย่างเดียวไปไม่รอดแหละครับมาละหมาดแบบเราผู้ชั่ว2 วิพี่น้อง2 วินี่เยอะนะครับอัลลอฮฺอักบัรหายเลยยิ่งมีภารกิจเยอะด้วยหายเลยพี่น้องและละหมาดแบบเราผู้ชั่ว2 วิอย่างเงี้ยอิสติฆฟารวันละ15 ครั้งนี่คนบาปท่วมนะคนไม่มีบาปเลยไม่ต่ำเป็น100คนบาปหนาอย่างเรา15 ครั้งต่อวัน3 ครั้งหลังวัดตัวละหมาดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วก็พูดอย่างนั้นแหละพี่น้อง3 ครั้ง15 ครั้งบนรถก็ไม่ทำผมด่าตัวเองด้วยนะพอๆกันเลยผมด้วยนี่แหละไม่ใช่ใครหรอกอยู่ก็ไม่ทำนั่งรถสบายแอร์เย็นไม่ทำนะนั่งอยู่กับบ้านมีห้องสบายไม่ทำอัลลอฮ์ให้ความสบายบอกอัลลอฮ์แล้วตะก่อนจนอยู่ห้องเล็กไม่ไหวอยากใจอิบาดัตแต่มันไม่กูชั่วร้อนหายใจไม่ออกอัลลอฮ์ให้ใหญ่ลืมเลยไม่ทำอีกสุดท้ายไอ้นี่ไม่ทำอามันอะไรเลยแต่อัลลอฮ์รักอยากใจสวรรค์ลิมิตเราแค่นี้สมมุติว่าอยู่สวรรค์แค่ชั้น1นะเอาไหมครับบางคนพอไม่เป็นไรจะให้เข้าก็พอแล้วอย่ามักน้อยนะพี่น้องบางคนมีนะไม่เป็นไรสวรรค์ก็คือสวรรค์จันนะแล้วจะฟิกดาวจะอะไรก็ไม่เป็นไรเข้ารอดนรกจบพี่น้อง
จะไปเสียดายในวันนั้นนะเพื่อนอยู่ข้างบนหมดเลยมันลงมาหาเราได้เราจะขึ้นไปหาไม่ได้และหมดเลื่อนตำแหน่งอยู่อาบดันอาบดาตลอดกาลพี่น้องจะไปอัพเลเวลจะไปละหมาดขยันก็จะดันเกรดบอกจบแล้วดุนยาบอกว่าเราต้องขอตอนนี้แล้วยังไงอัลลอฮ์อยากใจขึ้นสวรรค์สูงแล้วทำยังไงละหมาดแบบนี้บททดสอบเลยพี่น้องให้เครียดให้ไม่สบายใจให้สบายให้ลำบากให้ไม่ลำบากส่งบททดสอบถ้าสอบบัตได้สวรรค์ขึ้นทันทีอุลามะจึงบอกว่านี่บททดสอบเป็นความเมตตาบ่าวอดทนบ่าวผ่านมันไปได้อัลลอฮ์อยากจะยกขึ้นแต่อัลลอฮ์ไม่ได้ทำอะไรไม่มีเหตุผลไม่ใช่อยู่ๆใจยกอย่าอัลลอฮ์ทำไมนี่ได้สูงกว่าฉันไม่มีการตอบแบบว่าอยากให้มันขึ้นมีเหตุและผลพี่น้องอัลจาซาอบิจินซิลอามัลการตอบแทนอยู่ที่การกระทำพี่น้องละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นกุญแจเข้าสวรรค์แต่อัสบับอามัลอยู่ระดับไหนว่ากันอีกนี่อัลลอฮ์จะให้เข้าอายนะบังดุนยานี่ยังอายเลยนะสมมุตินะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะยิมูซานะสมมุติว่าเราพกกระเป๋าหลุยหมดเลยเวลาไปงานแต่งโรงแรมหรูๆไหนนี่ก็หลุยไอ้นั่นก็หลุยของเราหลุยก๊อฟไม่มีใครรู้เพราะเราเก็บไว้ข้างในเวลาเขามาตั้งโชว์แล้วก็ตรวจทีละคนหน้าไหนๆมาแล้วลองเช็คดูพี่น้องเช็คปั๊บก๊อฟอยู่คนเดียวล่านี่นี่ไฮโซสังคมมุสลิมเลยนะนี่พวกของแกนะครับเรียบร้อยนี่ไม่ไปงานวาลิมาอีกเป็นเดือนอายดุนยายังอายพี่น้องนึกสดผมนี่นึกอายนะครับพี่น้องไปถึงนี่อัลลอฮ์แค่มัดขึ้นไปข้างบนแล้วบางจานอยู่ข้างล่างบางซุปกันข้างบนแล้วบอกแล้วเราบายานศาสนาสุดท้ายเราไม่ได้อามันเหมือนที่เราทำเรียบร้อยพี่น้องแล้ววันนั้นวันตอบแทนอย่างชัดเจนไม่มีซ่อนเร้นเลยบอกวันนี้ว่าอัลลอฮ์บททดสอบไม่ใช่อัลลอฮ์เกลียดมาวัดดะกะรับบุกะวะมากะละไม่ได้เกลียดไม่ได้ทอดทิ้งแต่อยากให้บ่าวได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงอดทนสอบนะครับพี่น้องดังนั้นบททดสอบอัลลอฮ์จะส่งแล้วใครจะได้สอบมากอัลอัมบิยะบรรดานบีทั้งหมดอัลลอฮ์สอบหนักบรรดานบีอัลลอฮ์สอบหนักมากบรรดาคนซอลิห์อัลลอฮ์สอบหนักมากสุดท้ายให้เราผ่านให้ได้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องเนียมัตที่ได้อย่าลืมอัลลอฮ์และวันนี้ดูนะครับว่าเวลาเราได้มาแล้วสิ่งที่เราต้องการและแปลกอย่างอัลลอฮ์จะไม่ให้ถ้าไม่ถึงเวลาแปลกมากอย่าอัลลอฮ์ขอให้ได้รถขับสักคันแต่อย่าอัลลอฮ์ไม่ได้พอแต่งงานปั๊บได้เลยบางอย่างเวลาเราขอพี่น้องอย่าใจร้อนอัลลอฮ์รู้ว่าคนไหนควรจะให้อะไรตอนไหนเพราะอัลลอฮ์ทำทุกอย่างมีฮิกมัตสวยงามหมดเลยดังนั้นเวลาเราได้อย่าให้การได้เป็นการทรยศต่ออัลลอฮ์อย่าให้การได้ของเราเป็นการลืมอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะญะลิดดุนยาฟิไอดีนะโอ้อัลลอฮ์ขอโปรดได้โปรดไอ้ดุนยาอยู่แค่ในมือเราวะลาตัจอัลฮาฟีกุลูบินะอย่าให้มันเข้าไปในหัวใจเราเลยพี่น้องดูนะครับว่าสมมุตินะบ้านนี้เรามาบางทีเราเพิ่งสร้างเสร็จเลยนี่วันแรกเลยนะพี่น้องดูนะสองสามีภรรยาสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นด้วยความลำบากด้วยความเหนื่อยยากไอเรามาเนี่ยเสร็จแล้วโอ้สบายแล้วบางบ้านรอยไม่รู้หรอกกว่าจะรอยนี่มันเหนื่อยผมมาเฉียวๆยังเหนื่อยแทนเลยน่าเครียดกับคนเครียดกับไอ้นู่นไอ้นี่บ้างเวลาเสร็จพี่น้องอยู่สบายยังไงสุดท้ายก็ตายถ้าดุนยาไม่จากเราก่อนเราต้องจากมันพี่น้องเกิดอะไรขึ้นอุลามะบางท่านบ้านของท่านตัวจากไปแล้วแต่บ้าน
ยังคงมีอุมมัตอิสลามยังใช้ประโยชน์ในบ้านหลังนั้นจนวันตายพี่น้องบางที่เปิดไปน้องสมุดบางที่เปิดไปนะคนใช้ประโยชน์เจ้าของบ้านจบไปแล้วจากดุนยาแต่ผลบุญจาริยะห์อัลลอฮ์ไหลตลอดทำไมเขามองออกเราจะอยู่ยังไงกำไรดุนยาอาคิเราะห์ดุนยาอัลลอฮ์ให้เราอยู่เวลาเราตายมาชาอัลลอฮ์ยังประโยชน์จนวันกิยามะห์พี่น้องยังประโยชน์ตลอดเลยนี่เขาเรียกว่าเข้าใจแล้วดุนยาอัลลอฮ์ให้ชั่วคราวนะครับพี่น้องทุกคนเลยนะให้แป๊บเดียวแล้วให้เพื่อจะดูด้วยว่าไคฟะตะมะลูนพวกเจ้าจะทำยังไงอยากได้ใช่ไหมเอาไปเลยลืมอัลลอฮ์ไหมถ้าไม่ลืมอัลฮัมดุลิลละห์และอย่าลืมนะพี่น้องและอินชักรตุมถ้าพวกเจ้าชุกรถ้าพวกเจ้าขอบคุณอัลลอฮ์บอกเราจะเพิ่มให้อีกจะเพิ่มยิ่งขอบคุณยิ่งเป็นคนดีอัลลอฮ์เพิ่มริสกีให้อัลลอฮ์เปิดอีกนี่คือผ่านบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องมุสลิมเราขอให้มีทรัพย์กันมากๆและให้ทั่วโลกเห็นว่ามุสลิมดุนยาอยู่แค่ในมือจริงๆมุสลิมเราสามารถจะปล่อยดุนยาได้เวลาอัลลอฮ์ต้องการเวลาอัลลอฮ์เรียกร้องเราสามารถวางได้เลยไม่ต้องอะไรเยอะหรอกพี่น้องเรานอนสบายในห้องแอร์วันนี้เข้าวัตูละหมาดลุกขึ้นมาละหมาดเลยได้ไหมมาเอาง่ายๆก่อนเราอยู่สบายวันนี้พี่น้องมีบ้านอยู่เวลาเราขับรถไปข้างทางเห็นคนแก่พี่น้องอยู่ลำบากตามถนนเราเห็นเรารู้สึกสงสารเนี่ยนะนี่คือสุดยอดของหัวใจนะทำไมสงสารน่ะเห็นคนทำงานแบกเป็นกรรมกรอยู่ข้างๆบอกเราเคยผ่านตรงนี้มาก่อนเข้าใจหรือยังพี่น้องทำไมอัลลอฮ์ต้องให้นบีขอละลำบากนบีจะได้เข้าใจคนว่าแต่ละคนลำบากยังไงมันไม่เหมือนคนรวยได้มรดกคุณค่าต่างกันพี่น้องอัลลอฮ์ก็จะให้เลยบอกพี่น้องว่าเมื่อได้เนี่ยหมัดแล้วความโปรดปรานแล้วกระจายความโปรดปรานนี้ให้คนอื่นด้วยคนที่จนกว่าเราพี่น้องช่วยเหลือเขาบ้างไม่จำเป็นต้องทำเหมือนยูทูบเบอร์ทำแล้วไปออกไอ้นั่นเป็นงานเขามุสลิมไม่ต้องเลยเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์ในอาคิเราะห์จอฉายต่อหน้ามักลุกทั้งหมดพี่น้องยาอัลลอฮ์ให้ข้าวเกรี๊ยวให้อาหารให้ปลากระป๋องอันเดียวเทให้แมวกินวันนั้นฉายชัดเจนกิยามะฮ์พี่น้องอัลลอฮ์เอาเราเข้าสวรรค์อาจจะเป็นเพราะปลากระป๋องเดียวอาจจะเป็นเพราะความดีอันเดียวแล้วใครจะสงสารคนจนได้นอกจากคนที่เคยจนวันนี้เรารวยวันนี้เราสบายอย่าลืมพวกเขานะครับพี่น้องริสกีที่อัลลอฮ์ให้ไม่ใช่ให้เราเสียบกระเป๋าอย่างเดียวพี่น้องอัลลอฮ์จะช่วยคนจนคนนี้แต่อัลลอฮ์ให้ผ่านแล้วและเราก็ได้ไปช่วยเขาบางทีบางบ้านนะพี่น้องแมวเคยเจอไหมครับแมวใครก็ไม่รู้มาประจำเลยหมาใครก็ไม่รู้อาจารย์มาประจำไม่ได้เลี้ยงเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวแมวเดี๋ยวมากลายเป็นมาของเราเลยแมวเดี๋ยวต้องให้ไปมาซื้ออาหารเลยพี่น้องบอกอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ริสกีเราผ่านในพวกนี้เลยคนจนนะพี่น้องคนบ้าสติไม่ดีเดี๋ยวผ่านบังขอสติไม่ดีเราก็รู้มาเรื่อยแต่มันรู้นะพี่น้องบ้าทุกอย่างมันรู้บ้าชนิดที่ไม่รู้เรื่องแต่ขอตังค์ไม่เคยผิดบ้านมาตลอดเลยบอกอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ริสกีเราผ่านคนนี้ผมมีเพื่อนอยู่คนอัลลอฮ์ยะรฮัมเสียชีวิตไปแล้วผ่านด่านนะพี่น้องสายบุรีนะมีอยู่ด่านหนึ่งคนบ้านนอนที่ด่านเลยนอนเลยพี่น้องเวลารถเพื่อนผมผ่านมันลุกเลยได้เสร็จได้รถคนอื่นผ่านมันนอนเฉยเอามันรู้จักมันจำเสียงรถได้พอผ่านมันลุกเลยได้ผ่านลุกคนอื่นผ่านไม่ได้บอกอัลฮัมดุลิลละห์
นี่นะพี่น้องแบ่งปันและเราจะผ่านบททดสอบอันนี้อินชาอัลลอฮ์สองอุกูบะห์บทลงโทษบางอย่างเป็นบทลงโทษไม่ใช่บททดสอบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวตรงนี้พี่น้องนี่ผมต้องเตือนตัวผมและเตือนตัวท่านทำไมเครียดเหลือเกินอาจารย์ชีวิตเราก็ปลอบใจแล้วแบบหลงตัวเองนิดๆอัลลอฮ์สอบเราอัลลอฮ์สอบเรานะเราเป็นคนดีอัลลอฮ์จะเพิ่มดาราจัตให้เขาเรียกว่าคิดตัวคิดเองเท่านั้นมันน่ะคิดเองว่าเราเป็นคนดีตลอดเลยทำไมเครียดชีวิตไอ้สอบนะใช่แต่พี่น้องต้องเช็คนะอัลลอฮ์บอกว่ามาอัศอบะคุมมินมุซีบะติสิ่งใดที่เป็นใบบาลามุซีบะห์ภัยพิบัติประสบกับเจ้าเนี่ยนะฟะบิมากัสบัตไอดีกุมนั่นเพราะมาจากมือเจ้าทำเองทำไมเครียดจะไม่เครียดยังไงไม่ละหมาดทำไมมีปัญหากับชีวิตจะไม่มียังไงอยู่ไม่นึกถึงอัลลอฮ์เลยทำไมชีวิตลูกเป็นอย่างนั้นจะไม่เครียดกับลูกได้ยังไงแล้วไม่เคยดูมันไม่เคยสอนมันเรื่องศาสนาแล้วจะมาบอกว่าอัลลอฮ์สอนเรื่องลูกใช่แต่มันคือบทลงโทษลงโทษเราเช็คตัวเองเลยนะพี่น้องว่าเราชั่วอัลลอฮ์จึงลงโทษและเมื่อโดนลงโทษสำคัญที่สุดอัลลอฮ์ต้องการให้เราตอบัตตัวอย่าลืมอัลลอฮ์เวลาอัลลอฮ์ให้ผมไปบรรยายที่ภูเก็ตพี่น้องดูภูเก็ตนะดมยาแป๊บภูเก็ตสมัยก่อนเนี่ยมาชาอัลลอฮ์ลูกแม่ไม่รักเอาที่ริมเลไปเลยไอ้ลูกที่แม่รักมาอยู่ในเมืองลูกตอนนั้นริมทะเลไม่มีค่าอะไรเลยพี่น้องภูเก็ตสุดท้ายมาชาอัลลอฮ์คนริมเลรวยหมดเลยเขามาซื้อสร้างโรงแรมพี่น้องไปดาว่าชาวภูเก็ตบอกอัลลอฮ์ให้เราสบายกี่ปีฝรั่งเที่ยวกี่ปีมีความสุขกี่ปีแป๊บเดียวอัลลอฮ์เอาคืนได้ไปในพริบตาเดียวผมเคยบรรยายผมเคยบอกเอาไว้นานมากจำนะริสกีเราไม่ได้มาจากฝรั่งหัวแดงริสกีอัลลอฮ์ให้ดังนั้นจะทำงานจะอะไรก็แล้วแต่ได้เวลาละหมาดแล้วทำไมเจงทำไมเขาเรียกชันงักหมดเลยเซเว่นยังปิดโรงแรมยังเจ๊งไปน้องคนเลยเอาออกจากงานโควิดอาจารย์ถ้ามองแค่โควิดกาเฟสก็มองแค่โควิดนี่แหละครับมุสลิมรู้จักเจ้าของโควิดคิดไหมทำไมอยู่ๆอัลลอฮ์ให้ลงไม่จะทำอะไรไม่มีเหตุผลไปน้องเมื่อโดนแล้วชะงักเกือบจะเป็นบ้าก็มีต้องเช็คและสอบตัวเองแล้วครับพี่น้องว่าเราทำอะไรที่เลวและลืมอัลลอฮ์ไหมเมื่อลืมอัลลอฮ์สุดท้ายอัลลอฮ์จะเอาคืนแป๊บเดียวตัวอย่างหนึ่งในสุราะห์อัลกะลัมอินนาบะลาวนาฮุมคามาบะลาวนาอัศฮาบัลญันนะห์อัลลอฮ์บอกเราทดสอบพวกเขาเหมือนที่เราทดสอบชาวสวนเลยชาวสวนอะไรพี่น้องจำได้ในสุราะห์อัลกะลัมเรื่องราวชาวสวนที่อัลลอฮ์ให้ผลไม้อัลลอฮ์ให้ความจำเริญในสวนยุคพ่อไม่เคยลืมคนจนพี่น้องผลไม้ออกลูกแบ่งคนจนตลอดและก็แบ่งส่วนในการขายมารุ่นลูกสอรัตมุชารัตประชุมปรึกษาพี่น้องทำแบบสมัยอาย่อไม่ได้แล้วเรามีลูกเรามีเมียเรามีหลานเรามีภาระสังเกตนะพี่น้องความขี้เหนียวจะมาจากคำว่าภาระนี่แหละจะไม่ให้เงินแม่ก็เพราะภาระนี่แหละจะไม่ให้เงินเพื่อนไม่ให้เงินคนจนเพราะคำว่าภาระเรามีภาระบอกว่าถ้าอย่างนั้นลายะดะคุลนะฮัลเยามาอะลัยกุมมิสกิน
อย่าให้คนจนเข้ามาในสวนเราเด็ดขาดทำยังไงอ่ะ فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين ตื่นเช้าตรู่เลยรีบไปเก็บผลไม้ที่สวนก่อนคนจนจะมาถึงพี่น้องวางแผนคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเราไปออกเช้าเก็บผลไม้ให้หมดแล้วขายก่อนคนจนจะมาพี่น้องเขาไม่ได้ทิ้งละหมาดเขาไม่ได้ปฏิเสธอัลลอฮ์แค่เกิดความมักในดุนยาทิ้งอามันศอลาที่พ่อเคยทำเอาไว้สุดท้ายفطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون คืนเดียวพี่น้องอัลลอฮ์เอาคืนทั้งสวนเลยคืนเดียวสวนไม่เหลืออะไรเลยเดินไปในสวนตอนเช้าหาไม่เจอพี่น้องไปถึงเจอสวนดำเป็นตะกอกันบอกไม่ใช่สุดท้ายซุบฮานะร็อบบินะมหาบริสุทธิ์แด่พระผู้เป็นเจ้าของเราพวกเราเข้าใจแล้วเราซอลเลมไปแล้วอัสตัฆฟิรุลลอฮ์พี่น้องชาวสวนขอโทษอัลลอฮ์วะละอาซาบุลอาคิเราะติอักบัรลาคานูยะละมุนและอัลลอฮ์บอกบทลงโทษในอาคิเราะห์จะรุนแรงยิ่งกว่านี้ถ้าพวกเขารู้สุดท้ายพี่น้องเวลาอัลลอฮ์ลงโทษเราอะนะเราทำชั่วพี่น้องแต่ละคนมีหลุดจากวงสันนะทุกคนพี่น้องมีจังหวะชีวิตหลุดจากความอีหม่านไปบางเวลาจังหวะอีหม่านลดเราออกจากโคจรอิสลามสักพักแต่อัลลอฮ์ลงโทษให้เรามีปัญหานั่นอัลลอฮ์รักและอัลลอฮุมยัรจิอูนเพื่อพวกเขาจะได้กลับมาพี่น้องบางคนเคยสบายอัลลอฮ์ให้ละเมิดเครียดมีปัญหาอัลลอฮ์รักนะนั่นคือการดึงกลับเขาเตาบัตตัวเขาสำนึกผิดสุดท้ายอัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงส่วนที่ดีกว่าวันนี้บทลงโทษนะครับพี่น้องที่รักมันจะมาพร้อมกับมัสยิดมันจะมาพร้อมกับความชั่วและเมื่อใดคนชั่วคนหนึ่งทำเวลาอัลลอฮ์ลงอาซาบริสกีอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้ฮะดิษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องเขาบอกว่าอินนัรรจุลลายุฮรมุอัรริซกบิซัมบินอัลลซียุซีบุนะครับเอากรรมกรละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนคนหนึ่งที่จะถูกหักห้ามจากริสกีเพราะความชั่วที่เขาทำทำไมไม่มีเมียสักทีอาจารย์ชีวิตนี้ต้องเช็คดูละหมาดครบไหมอยากได้สามีที่ดีค่ะอาจารย์อยากได้ภรรยาที่ดีค่ะอาจารย์เช็คตัวเองเราดีหรือยังถ้ายังไม่ดีอัลลอฮ์ยังไม่ให้อยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ความสบายเช็คตัวเองเราดีกับอัลลอฮ์หรือยังแล้วถ้าดีหมดทำดีทุกอย่างที่สุดความสามารถแต่อัลลอฮ์ยังไม่ให้ขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้ถ้าให้เยอะเราเสียคนพี่น้องแต่ริสกีบางทีอัลลอฮ์ไม่ให้เป็นเงินอัลลอฮ์ไม่ให้ริสกีหนูเลยอาจารย์หนูละหมาดหนูอ่านกุรอานหนูทำงานแต่อัลลอฮ์ไม่ให้ริสกีขอโทษนะครับแค่หัวใจรักอัลลอฮ์นั้นริสกียิ่งใหญ่เลยมีลูกที่ซอเลห์ยิ่งกว่าเงินพันล้านที่ท่านได้พี่น้องลองถามตัวเองง่ายๆเลยว่าวันนี้สามีไม่ละหมาดกับเงิน1,000 ล้านเนี่ยกับสามีละหมาดท่านเลือกอะไรมี1,000 ล้านแต่สามีไม่ละหมาดมี10 ล้านแต่ลูกไม่เอาซอเลห์ทุกคนตอบหมดว่าเอาลูกซอเลห์วันนี้ใครอัลลอฮ์ให้ลูกซอเลห์ลูกนักสาละหมาดริสกีที่ยิ่งใหญ่แล้วพี่น้องทรัพย์ดุนยาอยู่กับท่านไม่นานเมียกอดแทบตายพี่น้องที่รักกอดมันถนอมมันท่านตายลองตายสิครับหมดอิดดาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยมิสทีนกับมิสทีนกันครับไปแล้วพี่น้องหลุดแล้วสำหรับบางคนนะได้สามีใหม่คือจบจากท่านเบนซ์ที่เราขับละพี่น้อง
เราตายไปแล้วไอ้สามีใหม่มาไม่ได้ผ่อนสักบาทได้ทั้งเมียได้ทั้งเบนได้แบบฮาลาลด้วยแล้วตอนเราอยู่ขี้เหนียวได้ของเลยขึ้นก็ไม่ขึ้นจอไปอย่างนั้นเลยเอาไว้ออกงานอาจารย์อันนาลิลละแสดงว่ายุคโควิดไม่ได้ขับเลยเป็นสตาร์ทวอร์มอย่างเดียวไม่ขับไม่อะไรถนนตลอดตายพี่น้องตายไม่ใช่รถตายคนตายสุดท้ายไอ้คนใหม่มาพี่น้องอัลฮัมดุลิลละสตาร์ทวิ่งฉิวเลยเงินในบัญชีเราเก็บไว้ตั้งเยอะยอมกินปลาแห้งยอมกินมาม่ายอมกินลำบากไอ้บางมาใหม่มาพี่น้องพาเมียเราไปทำอุมเราะห์สบายเลยเราเก็บไว้ให้เขาสุดท้ายนี่แหละดุนยาอย่าไปอะไรเยอะทำอะไรได้ทำแต่ครับแต่ไม่ลืมอัลลอฮ์วันนี้ผิดพลาดอะไรอิสติกฟาร์ขอโทษอัลลอฮ์และอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ลงโทษเราเนี่ยนะเพื่อจะได้กลับตัวมีบางคนหนึ่งพี่น้องที่รักครับผมไม่เคยประสบแบบนั้นอัลฮัมดุลิลละห์แต่รุ่นใหญ่ๆอย่างยิมูซารุ่นอย่างเงี้ยเคยจับเงินเป็นล้านนะผมก็ไม่รู้สึกว่าจับแล้วมันรู้สึกยังไงเรานี่จับมือนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วบางอันนั้นจับเป็นล้านปกติเลยบางคนคุยบอกขาดทุนจะขาดทุนเดือนนี้ขาดทุนเลยหลายแสนอยู่มันคุยชิวๆมากเลยหลายแสนขาดทุนหลายแสนนี่มันพูดเหมือนกับเราขายของแล้วไหมขาดทุน10 บาทนะพอดูปั๊บบอจันผมทำงานแต่ผมไม่ละหมาดผมไม่เอาสันนะสุดท้ายวันหนึ่งอัลลอฮ์เอาคืนหมดเลยเอาคืนได้จริงๆนะครับใครไม่เคยสัมผัสไม่รู้หรอกพี่น้องกว่าเราจะสร้างตัวมีเงินเป็นพันล้านหลายปีแต่อัลลอฮ์เอาคืนวันเดียวมีไหมครับชีวิตจริงแป๊บเดียวอัลลอฮ์เอาคืนเครียดมากภรรยามอลับไม่มีอะไรจะเหลือแล้วพี่น้องหมดทุกอย่างตัดสินใจอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนกินยาฆ่าตัวตายตัดสินใจฆ่าตัวตายพี่น้องสามีปัญญาเพราะกับหนี้กับอะไรเต็มหมดเลยมหามะไม่บอกแม่สักคำว่าตัวเองลำบากพี่น้องคิดว่าแม่เนี่ยเห็นลูกแล้วแม่รู้ไหมว่าลูกลำบากลูกไม่ต้องพูดนะครับแม่ดูแม่รู้เลยพี่น้องดูนะแม่ยังรู้แล้วอัลลอฮ์รู้ไหมรู้ถึงหัวใจบาปไหมว่าใจบาปเป็นยังไงมาชาอัลลอฮ์อยู่ต่อหน้าแม่ไอ้บังนี่บอกผมว่าอาจารย์ผมพูดคำเดียวพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะลูกพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่นะลูกพูดจบอาซานมักริบดังผมไปละหมาดผมร้องไห้เตาบัดตัวกลับมาจนวันนี้อัลลอฮ์คืนได้หมดเลยมาชาอัลลอฮ์พี่น้องถ้าอัลลอฮ์เอาคืนเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้กลับได้มันเหมือนครูยึดของอะนึกออกไหมครับทำไมครูยึดเนี่ยมันเล่นน้องเวลาเขาเรียนมันเล่นเวลาอัลลอฮ์ให้ละหมาดไม่ละหมาดมันก็ต้องมีลงโทษถ้าครูยึดของมาแล้วเด็กสำนึกครูครับขอโทษครับคราวหลังผมจะไม่เล่นแล้วครับเอาคืนไปครูไม่ได้จะเอาเราไอ้เนี่ยเพราะครูก็ไม่ได้เล่นเอาคืนไปลูกอย่าเล่นอีกนะครับครูถ้าเล่นอีกครูบอกว่าอะไรฮะริบแล้วไม่คืนนะพี่น้องอัลลอฮ์ยึดของเราคืนอัลลอฮ์ริบของเรากลับขอโทษแค่นั้นเองขอโทษอัลลอฮ์เองพี่น้องอัลลอฮ์พร้อมจะคืนและไม่ได้คืนแบบครูอัลลอฮ์จะคืนให้มากกว่าด้วยซ้ำฉะนั้นบทลงโทษอัลลอฮ์จะลงโทษตามมาเสียดแต่เป้าหมายการลงโทษเพื่อให้บ่าวของอัลลอฮ์ตอบัตตัวกลับมาพี่น้องที่รักนะครับฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นการนะเสียดนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์มากสรุป
บททดสอบกับบทลงโทษต่างกันที่ตัวกระทำถ้าเราทำชั่วแล้วโดนนั่นคือการลงโทษจากอัลลอฮ์แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วโดนนั่นคือบททดสอบแต่จะเป็นบททดสอบหรือการลงโทษพี่น้องทั้งหมดอัลลอฮ์ปรารถนาสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราหมดเลยพี่น้องขอให้เราตั้งใจนะครับและอย่างหนึ่งนะพี่น้องผมไปบรรยายบางที่นะเวลาบรรยายเสร็จมีบางทีคนยากจนมาเห็นบ้านเจ้าภาพเมื่อไหร่เนาะอาจารย์เราจะมีบ้านแบบนี้บ้างเมื่อไหร่หนูจะมีบ้านแบบนี้บ้างพี่น้องมาความคิดเลยมาบอกกับเรานะเมื่อไหร่หนูท่านโอมีบ้านอันทำโดยแล้วพี่น้องจะฝึกเป็นแบบนั้นไม่ต้องไปดูแล้วพี่น้องไม่คิดเลยครับว่าคนรวยบางทีเขาอยากจะมองแบบเราก็ได้แล้วทำยังไงอ่ะจะมองคนที่เหนือกว่าเราเรื่องดุนยาแล้วท่านจะเหนื่อยตลอดชีวิตวันนี้พี่น้องนอนหลับพี่น้องฉี่ออกได้พี่น้องกินข้าวได้นะพี่น้องลูกครอบครัวมีความสุขพอแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์แล้ววันนี้ท่านเอาหัวตั้งบนหมอนแล้วนอนหลับได้ท่านไม่มีปัญหากับครอบครัวพอแล้วริสกีไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์ให้ตามฮิกมัตที่อัลลอฮ์จะให้แต่จำไว้อย่างเดียวว่าไม่มีคำว่าอดสำหรับคนที่ขยับมือไม่มีคำว่าอดสำหรับคนขยับมือแสดงว่าพยายามเถอะครับริสกีแสวงหาปัจจัยอย่านอนรอทำแต่พี่น้องอย่ากลัวว่างานเราทำนี่จะต่ำต้อยจะตกต่ำไม่มีงานอะไรต่ำงานต่ำที่สุดคืออะไรพี่น้องคือการไม่ได้ทำอะไรแต่ทำวันนี้เข็นลูกชิ้นปิ้งขายของข้างถนนโอ้งานเราต่ำเพื่อนเจอไอ้บอกมึงอายอะไรมันทำงานเงินเดือนเป้าหมายก็ได้เงินเราขายของตรงนี้เราก็ได้เงินเป้าหมายก็ได้เงินเหมือนกันแล้วตำแหน่งไอ้ความต่ำต้อยความตกต่ำใครเป็นคนตั้งบอกมนุษย์คิดเองหมดเลยเวลามนุษย์คิดเองหมดแล้วเอากฎมนุษย์มาทำลายชีวิตเราทำไมอ่ะสรุปหาของฮาลาลทำงานไม่ลืมอัลลอฮ์นั่นคืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปน้องขยับมือและอัลลอฮ์ใจริสกีเกณฑ์มันอยู่ตรงนั้นเองพี่น้องขยับมือและอัลลอฮ์ใจริสกีและศักยภาพมุสลิมนะครับผมเชื่อเราทำได้เยอะอินชาอัลลอฮ์มุสลิมก้าวไปอยู่ข้างหน้าได้หลายตำแหน่งมุสลิมมีความที่จะอยู่แนวหน้าได้หลายที่มากขออย่างเดียวอย่าทรยศอัลลอฮ์แค่นั้นเองนะพี่น้องบางทีเราไม่รู้นะไม่รู้เลยระดับไอหัวหน้าระดับบิ๊กเนี่ยเป็นมุสลิมหลายคนมากบอกขึ้นไปได้ไม่แปลกที่มุสลิมเป็นใหญ่แต่ที่จะแปลกคือเป็นใหญ่แล้วไม่ใช่อำนาจในทางที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามแค่นั้นศักยภาพเรานะพี่น้องเดินให้เต็มที่และอย่ากลัวอะไรทั้งสิ้นอินชาอัลลอฮ์ซอบัตอดทนอย่าดูคนที่ดีกว่าเราในดุนยาอย่าดูคนที่สูงกว่าดูคนที่ต่ำไว้แล้วท่านจะขอบคุณอัลลอฮ์เองเรื่องอาคิเราะห์ดูคนให้สูงไปน้องเขาละหมาดได้5 เวลาเราเพิ่ง3เราต้องดูว่าอย่าสับกันนะฮะเราไปดูอาคิเราะห์นี่ดูไอ้บังที่ไม่ละหมาดกูได้3 เวลานี่ก็สุดยอดแล้วพอดุนยาเรามองคนสูงกว่าหิวตลอดกาลอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ท้ายนี้ผมฝากพี่น้องเอาไว้นะครับแล้วก็ขอดุอาให้กับพี่น้องทุกท่านตลอดจนเจ้าภาพด้วยเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์บ้านเวลาเรามีเป็นของตัวเองมันก็มีความสุขนะฮะแต่วันหนึ่งเราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์พี่น้องเวลาเราเดินเข้าบ้านเราในสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์จะเอาคนที่จนและลำบากที่สุดในดุนยามาถามในวันนั้นอัลลอฮ์มีแหละครับมีแต่เราไม่รู้ว่าใครคนที่ลำบากมากๆแต่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์พี่น้องเราดูคนไม่มีบ้านอยู่ใต้สะพานลำบากแล้วมีคนลำบากกว่านั้นอีกอัลลอฮ์จะเลือกคนที่ลำบากที่สุดในดุนยาที่ได้เข้าสวรรค์ไปแล้วจะถามในวันเกียรติเจ้าเคยลำบากพบความเหนื่อยยากในดุนยาไหมวินาทีที่ชายคนนี้เข้าสวรรค์ตอบอัลลอฮ์คำเดียวว่าฉันไม่
เคยเจอความลำบากอะไรเลยยาอัลลอฮ์มาวันนี้ลืมทุกอย่างเลยอินชาอัลลอฮ์นี่คือดุนยานะครับเราต้องจากมันไปน้องทุกคนต้องตายสุดท้ายที่สุดขอให้ตายอย่างมีเกียรติและได้เข้าสวรรค์ฟิรดาวส์ของอัลลอฮ์ตะอาลาทุกท่านอามีนนะอย่ารักเมียจนลืมอย่ารักสามีจนหลงอย่ารักลูกจนลืมอัลลอฮ์เผื่อใจไว้บ้างเพราะทั้งหมดทั้งปวงโดยเฉพาะสามีภรรยานะครับพี่น้องไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะเป็นของท่านตลอดไปปล่อยวางบ้างและเราจะไม่เครียดนะอินชาอัลลอฮ์นะครับฝากพี่น้องเอาไว้นะฮะขอบคุณมากญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะมีอะไรจะถามไหมบ้างไหมร้อนไหมมีอะไรจะถามไหมครับนะบางคนหันไปดูไปกระเพาะปลาแล้วนะไม่ใช่ท่านผมก็คิดเนียดอยู่นะมีไหมในไลฟ์ไม่มีมนุษย์ไม่มีนะครับทำเลยแล้วจริงๆเนี่ยเรานัดกัน10 ครึ่งแต่ธรรมดาเราเข้าใจนะบางทีเดินทางมาหลงบ้างอะไรบ้างนะเลยบอกพี่น้องว่าท้ายสุดนี้เลยนะครับพี่น้องนะให้เราเขาเรียกว่าสิ่งที่เตือนมากๆเลยนะพี่น้องขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะชุกรอัลลอฮ์ให้มากได้ริสกีน้อยหรือมากจงฝึกในการขอบคุณและอัลลอฮ์จะให้นะครับและริสกีสำคัญที่สุดนะพี่น้องไม่ใช่เงินทองริสกีสำคัญที่สุดคือการได้รักษาละหมาดได้อยู่ในหนทางและมีลูกที่ซอลิห์มีลูกที่ซอลิฮะมีภรรยาที่ซอลิฮะพี่น้องนบีบอก4 อย่างนะถ้าใครได้4 อย่างนี้เท่ากับเขาได้ความดีทั้งหมดในดุนยาเลย1กัลบันชากิรันหัวใจที่ขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดมีไหมครับหัวใจขอบคุณอัลลอฮ์ตลอดได้มากได้น้อยอัลฮัมดุลิลละห์หมดเลย2ลิซานันซากิรลิ้นที่อยู่ในการนำลึกถึงอัลลอฮ์ยากนะพี่น้องจะนั่งซิกเก็ตตลอดเวลาเราดู2 กะลิมะเบาลิ้นแต่หนักตาช่างซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิซุบฮานัลลอฮิลอะซีมมันพูดง่ายแต่รักษายากสังเกตพี่น้องเวลาเราตกใจเราเฮ้ยเช็คตัวเองนะเวลาตกเฮ้ยไอ้ยาแสดงว่าชีวิตปกติไม่ค่อยนึกถึงอัลลอฮ์เท่าไหร่พี่น้องรถน่ะขนอะไรเวลามันคว่ำมันเทนั่นออกนะครับรถขนเงาะคุมผ้าดำหนายังไงเวลามันคว่ำมันก็จะเทลูกเงาะออกมาคนน่ะแบกอะไรเอาไว้เวลาจะตายมันจะเทนั่นออกคนจะตายบางคนร้องเพลงมันอิยาซุบิลลาห์ทำไมชีวิตมันอยู่กับเพลงตลอดบางคนจะตายคนสอนมุจจะกะลิมะพี่น้องมันคุยเรื่องดอกเบี้ยเฉยเลยเวลาคนจะตายไปสอนกะลิมะมันบอกเลยไอ้นั่นให้ไอ้นั่นไอ้นี่ให้ไอ้นี่ของตัวนั้นเลยแสดงว่าชีวิตมันทั้งหมดคิดแต่เรื่องเดียวบางคนไปสอนกะลิมะชิดในเนี่ยพี่ถ้าภาษาบาลีอยู่บ้านพ่อบอกครับป้าครับป้าครับป้าชิดมันเป็นคนรถอะทั้งชีวิตอัดผู้โดยสารให้แน่นอย่างเดียวไม่ว่าทำงานไม่เบิกลองเช็คมันทำจนไม่ละหมาดไหมมันทำจนลืมอัลลอฮ์ไหมทำจนไม่ได้ให้เวลาอิสลามไหมถ้าวันนี้เราลิ้นเราอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์วันจะตายไม่ต้องรอโต๊ะครูอาจารย์อุสตาดคนไหนมาสอนพี่น้องตายในท้องจระเข้เราก็มุจจะได้เพราะชีวิตปกติอยู่กับอัลลอฮ์ตลอดนี่คืออย่างที่3อัลจัสดอัลบะลาอิซอบิรร่างกายที่ทนทานกับบททดสอบ4ภรรยาที่ซอลิฮะโอ้อันนี้สุดยอดใครได้เมียดีกว่าได้เบนซ์พันคันพี่น้องใครได้เมียเชื่อฟังสามีดีกว่าได้ทรัพย์ดุนยาทั้งโลกจริงไหมครับพี่น้องมีบ้านมีรถมีแอร์มีทุกอย่างแต่เมียทรยศผัวเนี่ยชีวิตก็ไม่มีความสุข4 อย่างแค่นี้เองได้4 อย่างพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ชุกรอัลลอฮ์เลย
ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆนะครับ อันนี้ฝากพี่น้องเอาไว้นะเชิญครับแม่อะไรนะครับตกใจอัลลอฮ์เลยนะมันอัลลอฮ์มะอัลลอฮ์มะไอ้นั่นมันอุทานมันไม่เจตนาหรอกครับยังดีที่มีอัลลอฮ์นะบังมะนี่แม่นะครับมันติดปากกันนั่นนะเหมือนอาหรับเวลาติดปากว่าลอยเวลาคุยกับอาหรับมันว่าลอจนเราเหงื่อแตกเลยนะเวลามันถามมันว่าวันลอไอเราจะวันลอกับมันโอมันเนี่ยวันลอเป็นน้ำเลยไอเนี่ยอัลลอฮ์มะเนี่ยมันติดปากอ่ะมันไม่ได้เนี่ยจะเทียบมะกับอัลลอฮ์เลยนะครับเข้าใจไหมครับบังอะไรนะบังอ๋อผมรอดนะผมไม่ใช่ตัวครูผมไม่เคยยอมรับว่าผมเป็นตัวครูนะใครเรียกผมตัวครูผมโกรธห้ามโดยเด็ดขาดเมียก็ไม่เยอะด้วยเมียไม่เยอะแบบนี้พี่น้องไม่ได้ยินในไลฟ์มั้งว่าเรียกบางนะเรียกบางนะบางถามบอกทำไมตัวครูชอบมีเมียเยอะบางต้องไปถามไอ้คนที่มีเมียเยอะผมมันคนไม่เจ้าชู้แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าชู้นะจริงๆมันเหมาไม่ได้เพราะค้ามีเมียเยอะก็มีเลยบอกว่าแม่พอคำถามนี้ตาพลึกเลยนะพลึกทุกคนเลยไอ้ที่แบบจันว่าโต๊ะยังตื่นนะเขาบอกเมียเยอะนี่โต๊ะตื่นเลยเลยบอกว่าจริงๆไม่ต้องคิดตัวครูมีเมียเยอะหรอกคิดว่าเยอะไม่เป็นไรแต่เยอะต้องให้ถูกไอ้ประเภทมีแล้วทิ้งคนแรกไอ้นี่ของชั่วฟันธงเลยนะพี่น้องคนเลวมีใหม่ลืมเก่าไม่สนใจเลยเนี่ยชั่วแล้วเอาเขาเป็นอาจารย์อาเจียนอะไรช่างเขาเนี่ยนี่เกรงใจผู้ใหญ่นะแต่ถ้าวัยรุ่นปกติผมบรรยายวัยรุ่นเยอะไม่ต้องไปสนใจอาจารย์ไม่ใช่ไม่เข้านรกพี่น้องเข้ากลุ่มแรกด้วยเข้ากลุ่มแรกด้วยนะ3 กลุ่มเข้านรกก่อนเพื่อนนักอุลามาผู้รู้เชิญครับมาดิยาตุบิลละทำไมอ่ะบายานศาสนาสอนคนมึงอยากแก้คนเดียวว่าอัลลัมและเขาก็เรียกอาจารย์จริงๆไงเรียกอาจารย์เรียกอาเลมเรียกอุสตาดอยากได้แล้วได้แล้วไงวันนี้จบนรกครับเราอุบิลลาฮิมินซาลิกคนรวยก็เข้าก่อนทำบุญเพื่อให้คนชมว่าใจดีไปเลยพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งคนชาฮิดตายในทางของอัลลอฮ์สภาพไม่ได้อาบน้ำพี่น้องเพราะตายชาฮิดวันเกียรติอัลลอฮ์เปิดเนียไปรบไม่ได้อะไรทีอยากให้เขาชมว่ามันกล้าพี่น้องระดับเฮดทั้งนั้นเลยไปนรกก่อนคนอาวามยังตามนะอาเลมอุลามะคนมหาเศรษฐีทำบุญเก่งคนตายชาฮิดระดับเฮดทั้งนั้นเลยระดับCEOเข้านรกก่อนเลยวันอียาตุบิลละฉะนั้นบางเมียเยอะไม่แปลกแต่ต้องดูมีความสามารถไหมเหมือนโทรศัพท์อะมะบางยี่ห้อรองรับ2 ซิมบางยี่ห้อรองรับ2 ซิมไม่ได้ยี่ห้อดีๆยี่ห้อผลไม้ยังรับ2 ซิมไม่ได้เลยบางโน้ตยี่ห้อผลไม้ขนาดมันดีนะแพงก็แพงรับ2 ซิมไม่ได้บางคนถามขอโทษนะครับผมไม่ยกผมแล้วกันอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่เอาอีกคนนะมีเมื่ออาจารย์ไปบรรยายแล้วคนบอกเขาคงไม่มีไม่ทำไมอาจารย์เป็นอาจารย์ทำไมไม่แต่งอีกคือผมพูดง่ายๆเครื่องผมรับซิมเดียวอย่าไปบอกว่าเป็นอาจารย์มันเหมือนโทรศัพท์ยี่ห้อผลไม้อะได้2 ซิมไม่มันรับได้ซิมเดียวแต่ยี่ห้อตลาดอัปโปยี่ห้ออัปโปของมาลายูผลิตยี่ห้อหัวไวอย่างเงี้ยรับได้2 ซิมราคาไม่ได้แพงเลยมันอยู่ความสามารถของคนพี่น้องคิดผมพูดเสมอว่าถ้าคิดจะใส่2 ท่อต้องดูมอไซค์ซีเราถึงไหมถ้าเขาถึงอย่าไปยุ่งกับเขาไอ้บางนี่มึงไม่ต้องไปเรื่องของเขานะมึงทำไมไม่ใช่เรื่องของมึงเลยบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึงเลยมันจะมี3 คน 4 คนในเรื่องของมันเรื่องของเราคืออะไรดูแลของมึงให้ดีคือจบไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วไปวิจารณ์ทั่วไม่ใช่เรื่องเวลาเขานอนกันนะเราไม่ได้ไปอยู่ในมุ้งกับเขานะและฝากอย่างนะพี่น้องอันนี้พูดด้วยหัวใจ
ผมมีเมียคนเดียวแต่ประสบการณ์ที่ได้รับนะไม่ใช่คนที่มาส่งนะฮะจะบอกบาฮารูหรือเปล่าประสบการณ์ไม่ใช่นะพี่น้องที่มาอย่างเดียวอย่าเป็นผู้หวังดีในชีวิตครอบครัวคนอื่นเลอะเทอะมากไอ้บังมันจะไม่มีเมียเราไม่ต้องไปอสมทกับเขานะไปนั่งโอ้ยนี่ยีเนี่ยบังมันไปไม่ต้องพี่น้องเดี๋ยวเขาเคลียร์กันเองมีอยู่คู่หนึ่งที่ผมบอกนะพี่น้องสามีไปแต่งงานอีกหนึ่งคนพอแล้วแค่นี้ก่อนดีกว่ากลับบ้านนะผมชอบทรมานมาตายอย่างนี้เลยฝั่งผู้ชายจะผู้หญิงตาเปิดเลยนะไอ้บังไปแต่งงานอีกคนโอ้โหพี่น้องผู้หวังดีที่ไม่ได้รับเชิญมาเต็มเลยไปคุยกับเมียเขาพี่น้องพอไปคุยเยอะๆมันเครียดเลยเพราะไอ้ที่ไปคุยเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยอยากยุ่งกับเขาอย่างเดียวคุยจนเครียดพี่น้องเครียดเลยเขานี้สุดท้ายสามีบอกกับผู้หวังดีที่ไม่ได้รับเชิญทุกคนเลยบอกว่าไม่เป็นไรเมียผมเคลียร์เองตอนนี้น่าจะมี4 คนแล้วจบเลยพี่น้องทำไมอ่ะเขานอนคุยกันเดี๋ยวเขาคุยกันดูเรื่องอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวเขาอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาถ้าเขาทำผิดแล้วจันเดี๋ยวอัลลอฮ์จัดการเขาเองนะเดี๋ยวอัลลอฮ์จัดการเองเราไม่ได้นอนร่วมมุ้งกับเขาไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขายุ่งไอ้บางเราให้เอามันให้อยู่ก็พอแล้วอินชาอัลลอฮ์ฉะนั้นใจนะบางไม่ใช่ต้องคุยอย่างเดียวมีเมียเยอะคนอื่นก็เยอะฉะนั้นจะเป็นครูจะเป็นใครก็แล้วแต่เยอะไม่เยอะดูที่ว่ามันทำถูกต้องหรือไม่ถ้ามันทำถูกเป็นใครเราก็ยกย่องแต่ถ้ามันทำไม่ถูกเป็นอิหม่ามเราก็ด่าไปเนาะเป็นอิหม่ามเราก็ประนามพูดถึงตรงนี้แล้วผมได้รับอามานะห์หนึ่งพี่น้องขอพูดเลยนิดหนึ่งมีมุสลิมคนหนึ่งโทรหาอาจารย์มีอิหม่ามคนหนึ่งมาขอหนูแต่งงานสุดท้ายเลิกอยู่ประมาณ2 เดือนส่งข้อความมาบอกเลิกรักออนไลน์ก็เลิกออนไลน์เลิกไปน้องบอกทำไมเลิกอะครับแกโทรหาผมนี่แทบร้องเลยบอกแล้วอยู่กับไอ้บังอิหม่ามนี่กี่ปีอะอยู่2 เดือนท้องค่ะสุดท้ายแท้งเพราะหนูเครียดอยากถามอาจารย์ว่าทำไมอยู่ๆเขาจะแต่งก็แต่งแล้วก็เลิกก็ทำไมทำง่ายๆหนูไปฟ้องสำนักอิสลามเลยนะเขาบอกนี่เป็นเรื่องของ2 คนแต่ผู้หญิงคนนี้ถามว่าและเขาเป็นระดับอิหม่ามทำไมเลิกบอกเมีย1ตอนแรกบอกให้แต่งเลยเห็นด้วยสุดท้ายมามีปัญหาให้เลือกไอ้บางนี่เลือกคนแรกอย่าคน2พี่น้องเขาฝากถามว่าแล้วเจอเคสแบบนี้พี่น้องจะทำให้ผู้หญิงที่เหลือทั้งโลกมองสังคมมุสลิมยังไงคำถามเดียวก็บอกว่าแล้วหนูเป็นผู้หญิงเนี่ยหนูไม่มีสิทธิ์อะไรเรียกร้องเลยใช่ไหมโอ้โหพี่น้องถ้าหนูทำแล้วแล้วเขาเลิกหนูไม่เกินเลยดีทุกอย่างสุดท้ายอยู่เลิกพี่น้องที่รักเลยบอกว่าตรงนี้นะครับถ้ามีคน2 คนดีทั้งคู่อาเลมทั้งคู่อายุเท่ากันทั้งคู่ศักยภาพเท่ากันหมดทุกคู่แล้วคัดเลือกเป็นอิหม่ามคุณสมบัติเหมือนกันหมดเลยจำกุรอานเท่ากันทั้งหมดเท่ากันเลือกคนที่มีเมียเยอะขึ้นเป็นอิหม่ามที่มันดูแลได้มีเมียเยอะและดูแลได้สมควรเป็นผู้นำกว่าคนมีเมียคนเดียวได้สักเพราะอะไรพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ศักยภาพเขาดูแลได้และดูแลสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่คนในหมู่เก็บนะครับพี่น้องเมียตัวเองยากสุดเมียคนเดียวว่ายากถ้ามีเมียหลายคนดูแลได้แล้วปรองดองได้ไอ้ปรองดองจะเหมือนในเฟซมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกพี่น้องแค่ให้ไม่ทะเลาะกันสุดยอดแล้วอย่าไปบ้าในเฟซเยอะบางคนเอาบ้าในเฟซไงนะโอ้อาจารย์เอา3-4 คนมาถ่ายรูปและดูไหมหลังมันถ่ายเกิดอะไรขึ้น
เราเนี่ยโอ้พี่น้องชีวิตจริงนะมีได้สำหรับมีความสามารถถ้าใครมีความสามารถคนไม่มีความสามารถอย่าไปยุ่งกับเขาขอดุอาให้ได้ดีกันทุกคนแล้วกันอินชาอัลลอฮ์นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีเมียอย่าเพิ่งไปถามมัสอะลาเมียสี่แค่เมียหนึ่งพอแล้วถ้ามีคนแรกถึงจะคุยคนสองได้ถ้ายังไม่มีคนสองอย่าถามว่าคนที่สามมายังไงเป็นสเต็ปมันอินชาอัลลอฮ์นะครับยังไงก็บางมีกี่คนครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ขอดุอาให้มีคนมีความสามารถนะบางแล้วไม่อาเมียนแสดงว่ามาด้วยกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์กันโลกขยันมากนะครับมีความสามารถในการดูแลทุกคนในอินชาอัลลอฮ์นะลูกหลานอะไรด้วยนะครับยังไงก็เอาวันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับจะสักมุลลอฮ์ใครรอหน้าแทนบางดูแลผมด้วยนะนั่นแหละบางคนบอกเชิญจะให้มาบรรยายที่เนี่ยบอกโทรหาบังกันเลยนะโทรหาบังกันเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่รับแล้วกรุงเทพปริมณฑลโทรหาแกทีเดียวเลยนะขอบคุณแทนแกด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านและตลอดจนให้บ้านหลังนี้ขอให้ยังประโยชน์แก่อุมมะอิสลามจนวันตายต่อให้เจ้าของไม่อยู่แล้วใจแป้วไม่บ้างแล้วไม่แป้วนะสุดท้ายเจ้าของจากดุนยาไปแล้วทั้งคู่อย่าปล่อยให้บ้านนี้ร้างนะใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดในทางศาสนาพี่น้องเกิดมีทายาทเข้ามาดูแลบอกบางโลกวะเสียไปเลยข้างล่างให้มีบรรยายตลอดไปพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะอะไรนะครับโอ้โหเดือนละครั้งเนี่ยต้องถามบางโลกแกนะอันนั้นไปคุยกันเองนะบอกยังไงนะใช้ประโยชน์ให้เกิดจนตายไปน้องแล้ววะเสียบอกไว้เลยว่าข้างล่างเนี่ยจะจัดประชุมอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดประโยชน์แก่ศาสนาทำไปเลยพี่น้องอย่างน้อยเจ้าของตายแต่ผลบุญยังถึงยันกิยามะฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับจะสักมุลลอฮ์ใครรอนขอบคุณทุกท่านนะครับสิ่งใดผิดพลาดขอมาอัพพี่น้องทุกท่านแล้วเจอกันใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์ในสนามงานดาวะแล้วก็สวรรค์ชั้นฟิรเดาทุกคนอามีนจะสักอัลลอฮ์ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ